วิลเลียมมีดีวันนี้มีอะไรดีไปดูกันอร่อยรสชาติหวานมันไข่แดงเค็มสีสดมาอร่อยได้ไม่ซ้ำเพราะวิลเลียมจำสูตรไม่ได้แต่วิลเลียมมีดีที่วัตถุดิบเมื่อเช้าเปิดตู้เย็นเจอไข่เค็มก็เลยว่าวันนี้จะทำเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มไปดูกันก็มาถึงขั้นตอนการล้างปลาหมึกนะครับวิลเลียมก็จะล้างปลาหมึกด้วยน้ำสะอาดสัก 2-3 น้ำเพื่อลดกลิ่นคาววิธีการเลือกซื้อปลาหมึกให้ดูที่ตาหมึกต้องใสหัวและตัวต้องติดกันแน่นนะครับต่อจากนั้นวิลเลียมก็จะหั่นปลาหมึกเป็นชิ้นพอดีคำไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปไข่แดงดิบที่เตรียมไว้นำมาหั่นเลยเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซอสกันที่วิลเลียมเน้นการหั่นแทนการนำไข่แดงใส่ไปทั้งลูกนั้นก็เพราะวิลเลียมต้องการรสชาติที่นุ่มละมุนลิ้นมีเท็กเจอร์นิดๆนัวๆไปกับน้ำซอสที่อร่อยครับสำคัญที่สุดนะครับน้ำพริกเผานี่ก็สำคัญนำมาใส่ไข่แดงที่เตรียมไว้เติมน้ำปลาซอสหอยนางรมน้ำมันพืชคลุกเคล้าให้เข้ากันนำน้ำตาลมาตัดกับความเค็มให้พอดีเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยรสชาติแบบไทยๆครับก็มาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับตั้งกระทะในน้ำมันร้อนๆเอากระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมๆเจียวให้พอเหลืองพอนะครับใส่หอมใหญ่ลงไปผัดเพื่อให้ความหวานของหอมใหญ่เนี่ยออกมานำปลาหมึกที่เตรียมไว้เนี่ยลงไปผัดกับกระเทียมเจียวผัดแค่พอสุกพอนะครับตักพักเสด็จน้ำเอาไว้น้ำที่เหลือจากผัดปลาหมึกรอบแรกเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะครับนี่แหละเคล็ดลับความสำคัญของความอร่อยเอาซอสไข่เค็มที่เตรียมไว้ลงไปผัดใส่ปลาหมึกที่เราผัดรอบแรกเนี่ยลงไปผัดอีกครั้งหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันผัดจนแห้งเติมหอมใหญ่พริกชี้ฟ้าแดงต้นหอมผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วครับหอมน่ารับประทานเชียวเสร็จแล้วครับทำง่ายๆมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเป็นไงครับเพื่อนๆน่ารับประทานเชียวมาเราชิมพร้อมๆกันอร่อยมากเพื่อนๆหวานมันเค็มและก็หอมไข่แดงเค็มรสชาติดีครับเพื่อนๆลองทำดูไม่ไหวแล้ววันนี้วิลเลียมขอตัวไปคดข้าวทานกับเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มก่อนนะเพราะว่ากินอย่างเดียวไม่ไหวแล้วอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วิลเลียมด้วยนะครับเพื่อนๆอยากทานเมนูอะไรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างแล้วเราไปทำเมนูนั้นกันสำหรับวันนี้วิลเลียมต้องขอตัวลาไปก่อน